การวางจัดวางตัวนำไฟฟ้าเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะไม่มีการคล่อมกันของตัวนำเลยทุกตัวนำภายในนะครับจะมีฉนวนกั้นหมดเลยนะครับนี่ครับฉนวนแบบนี้กั้นระหว่าง L N G หมดเลยครับภายในมีการกั้นคันหมดเลยแต่พอมาดูเจ้าตัวนี้ครับคือมันมีการคล่อมกันของตัวนำอยู่จุดหนึ่งครับก็คือจุดนี้ตรงนี้เป็น G แต่อันเนี้ย L กับ N ตัดกันเลยนะครับตรงนี้และมาตรฐานมก.ก็มีข้อกำหนดเรื่องนี้อยู่ด้วยตามตารางที่ทุกคนเห็นเลยครับเขาแบ่งระยะการตรวจสอบแยกออกจากกันด้วยนะครับทั้งแบบที่ใช้ฉนวนกั้นและแบบที่ใช้ช่องว่างระหว่างอากาศหรือก็คือใช้อากาศเป็นฉนวนนั่นเองครับประเด็นที่เราจะคุยกันในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อดีข้อเสียของการเลือกใช้งานการใช้ฉนวนกั้นกับตัวใช้ช่องว่างระหว่างอากาศเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับซึ่งถ้าเป็นของแบรนด์วีน่าเนี่ยผมก็อาจจะพูดได้เยอะหน่อยครับเพราะว่าแบรนด์วีน่าเองก็เป็นผู้สนับสนุนของเราในคลิปนี้ครับตัวของแบรนด์วีน่าเนี่ยใช้ฉนวนกั้นครับทุกคนซึ่งมันมีข้อดีมากๆอยู่อย่างหนึ่งซึ่งวีน่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับแรกด้วยครับนั่นก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยงของปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับยกตัวอย่างนะครับอาจจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นก็คือเช่นมดเข้าไปทำรังภายในหรือมีฝุ่นเกาะตามตัวนำต่างๆนะครับถ้าเกิดเราใช้ช่องว่างระหว่างอากาศนะครับตัวช่องว่างนั้นนะครับหากมีมดเดินผ่านเนี่ยช่องว่างที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานอาจจะเปลี่ยนไปครับและอาจจะส่งผลให้ไฟฟ้าเนี่ยกระโดดข้ามขั้วกันได้และเกิดไฟฟ้าลัดวงจรภายในได้นั่นเองการใช้ฉนวนเป็นตัวกั้นแบบของแบรนด์วีน่านะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้มากทีเดียวเลยล่ะครับซึ่งมันก็กลายเป็นข้อดีของแบรนด์วีน่านั่นเองแต่มันก็มีข้อเสียที่ตามมาเช่นกันครับซึ่งเป็นข้อเสียที่แบรนด์วีน่ามองว่าเป็นข้อเสียโดยมนุษย์และสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้และสามารถควบคุมได้นั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดวางช่องเสียบสายด้านหลังนั่นเองครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นช่างซะส่วนใหญ่ด้วยที่เข้าถึงเพราะว่าช่างจะต้องเป็นคนต่อสายต้อนรับนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วช่างเนี่ยก็ควรมีความรู้ความเข้าใจความสามารถและความไม่ประมาทในการทำงานนั่นเองครับเขาเลยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นรองในปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองสำหรับของแบรนด์วีน่านะครับการจัดวางตัวนำภายในนะครับมันก็ต้องอยู่ในแนวระนาบซะส่วนใหญ่ซึ่งเมื่ออยู่ในแนวระนาบเนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจว่าจะต้องเอา L ใกล้ G หรือเอา L ใกล้ N และของแบรนด์วีน่าเองก็เลือกใช้ L ใกล้ G ครับทุกคนเพราะว่าความต่างศักย์เมื่อเทียบกันแล้วระหว่าง L กับ N และ L กับ G เนี่ย L กับ G ค่อนข้างจะน้อยกว่าเป็นส่วนใหญ่แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือมาตรฐานการติดตั้งเครื่องตัดกระแสเหลือหรือเครื่องตัดไฟรั่วบ้านเรานะครับตอนนี้มาตรฐานเขาบังคับในวงจรที่มีการควบคุมหรือวงจรต้อนรับแล้วนะครับก็อาจจะช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกันซึ่งข้อเสียนี้แหละครับถ้าเกิดเราเลือกใช้ช่องว่างระหว่างอากาศหรือมีการไขว้กันของตัวนำเนี่ยเราก็สามารถจัดวางตำแหน่งช่องเสียบสายได้อย่างอิสระมากกว่ามันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมการไขว้กันของตัวนำเนี่ยจะสะดวกเรื่องของการจัดวางตัวนำภายในนั่นเองครับทุกคนนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของทั้ง2แบบที่อยากจะให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลกันส่วนการตัดสินใจว่าอันไหนสำคัญกว่าหรืออันไหนสำคัญน้อยกว่าเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนนะครับจะคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรครับแต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนในการนำไปศึกษาหาข้อมูลต่อไปครับผมต้นจากช่องคีย์บาร์ดครับ